Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa usalli wa usallimu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ขอต้อนรับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสร้างบ้านโดยอิสลามครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งครับพี่น้องสามารถติดตามรับชมรายการได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ครับตั้งแต่เวลาประมาณ 9:30 น.ถึงเวลาประมาณ 11:00 น.ด้วยกันครับซึ่งในวันนี้นะครับรายการสร้างบ้านโดยอิสลามครับอยู่กับผมบุคอลินกะรีมีครับและยังคงมีอาจารย์นาอีมวงศ์เสงี่ยมที่จะมาพูดคุยในรายการไปพร้อมๆกันด้วยครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลเลาะห์จงมีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับกับบรรยากาศทางการเมืองที่ค่อนข้างจะดุร้อนนะฮะแต่ในการสร้างบ้านอิสลามเนี่ยเราก็ยังจะคงนำเสนอข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของครอบครัวเนี่ยต่อเนื่องนะฮะโดยจะจริงๆแล้วมันสามารถที่จะเชื่อมโยงได้เช่นกันนะฮะว่าบรรยากาศขณะนี้เนี่ยบางทีอาจจะสร้างความแตกแยกกันในสังคมอย่างกว้างขวางแม้กระทั่งคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยบางทีจากที่เคยรักกันชอบพอกันเนี่ยหากคนละสีคนละฝั่งกันเนี่ยก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะฮะแม้แต่คนในครอบครัวนะฮะดังนั้นอินชาอัลเลาะห์ในวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาเนื้อหาที่เราจะมาสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะกับบุคคลในครอบครัวซึ่งหัวข้อหรือว่าเรื่องราวที่เราจะพูดคุยนะฮะคงจะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือหัวข้อสามีที่ดีสามีที่ซอลิห์นะครับเขาก่อนเราได้นำเสนอไปในเรื่องของภรรยาที่ซอลิฮะนะครับหรือภรรยาที่ดีครับวันนี้อีกประเด็นที่น่าจะเป็นที่สำคัญนะครับในการที่จะสร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับแล้วความอบอุ่นนี้จะกระจายไปสู่สังคมด้วยนะครับความเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้เริ่มต้นจากครอบครัวครับอาจารย์นาอีมสังคมมันก็อาจจะไม่สงบสุขเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าเริ่มต้นด้วยกับครอบครัวแต่ละคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความอบอุ่นนะครับไม่ว่าจะฝักใฝ่ใดก็ตามเนี่ยนะครับแต่ถ้าหากว่าคุยกันด้วยกับการเข้าใจกันในเรื่องของหลักการศาสนาเนี่ยนะครับความเข้าใจในตัวบทตรงนี้จะทำให้ครอบครัวเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขและสังคมเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วยแต่ถ้าหากว่าเริ่มต้นมาด้วยกับรากฐานของสังคมเนี่ยด้วยกับครอบครัวเนี่ยมันไม่สวยงามมันไม่สงบสุขนะครับก็คงจะเป็นที่ไปที่มาของการเกิดสังคมที่ไม่สงบสุขเช่นเดียวกันครับอาจารย์ครับผมนะฮะดังนั้นเราก็ต้องสร้างจากข้างในก่อนนะฮะข้างในเนี่ยเราสร้างให้ดีนะครับเพื่อที่จะไปสู่สังคมภายนอกเนี่ยเราก็ไม่ต้องการที่จะไปขัดแย้งกับใครเนี่ยทั้งสิ้นเลยนะฮะและเช่นกันนะฮะเมื่อถ้าสังคมภายนอกในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมากระทบกระทั่งกับภายในครอบครัวเนี่ยได้นะฮะบางทีกระแสทางการเมืองต่างๆความขัดแย้งต่างๆเนี่ยมันอาจจะเข้ามาสู่ในวงครอบครัวตรงนี้เนี่ยมันก็ทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งครอบครัวเราสร้างให้มันเข้มแข็งให้มันดีด้วยแล้วก็พยายามในการที่จะไม่ให้เอาปัญหาภายนอกเนี่ยเข้ามาสู่ภายในบ้านเช่นกันนะฮะถือว่าแต่ละคนจะมีความเห็นยังไงเนี่ยเราก็อยู่เป็นเรื่องนะฮะพี่น้องที่ฟังอยู่ในขณะนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมเองในตรงนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายโดยตรงหรือแม้แต่พี่น้องต่างศาสนิกเองเนี่ยจะเป็นพี่น้องชาวไทยพุทธหรือเป็นใครชาวคริสต์เนี่ยก็สามารถที่จะฟังรายการนี้ได้นะฮะคืออยากที่จะบอกนำเสนอแบบนี้ฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการอิสลามเนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะมุสลิมเท่านั้นนะถึงแม้ว่าท่านอาจจะมีความเชื่อเฉพาะในโลกนี้อย่างเดียวก็ขอให้ทราบหรือว่าให้ลองมาฟังรายการดูนะฮะว่าเนื้อหาที่อยู่ในอิสลามเนี่ยมันเหมาะสำหรับมนุษย์เนี่ยทุกคนเลยไม่จำเป็นคือถ้าเข้ารับอิสลามเนี่ยดีนี่คือดีที่สุดใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่เข้ารับอิสลามไม่ได้ยอมจำนนต่ออัลเลาะห์องค์เดียวเนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาหลักการของพระองค์เนี่ยไปปฏิบัติได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามกับชีวิตของทุกคนเหมือนกันนะฮะไม่ว่าคือโดยเฉพาะในมุมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ปฏิบัติต่อครอบครัวเนี่ยการที่จะได้เป็นสามีที่ดีเนี่ยก็มีความสำคัญมากโดยพื้นฐานของการที่จะเป็นสามีที่ดีนะครับมันก็มีหลายประการมากแต่ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะจุดประเด็นตรงนี้ก่อนว่าการที่จะเป็นสามีที่ดีได้เนี่ยอันดับแรกเราต้องพยายามเลือกภรรยาที่ดีก่อนมันก็จะไปตอบโจทย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าตอยยิบาตุอัตตอยยิบาตุลิตตอยยิบีนะว่าตอยยิบูนะลิตตอยยิบาตคือชายดีเนี่ยคู่กับหญิงดีหญิงดีคู่กับชายดีแสดงว่าถ้าหากว่าเราตอบโจทย์พยายามที่จะหาภรรยาที่ดีเนี่ยตรงนี้มันน่าที่จะโอเคมันก็น่าที่จะเหมาะสมกับเราหรือว่าการสร้างตัวเราเองเนี่ยมันจะได้เป็นคนดีด้วยอีกมุมหนึ่งก็คือการที่เราได้ภรรยาที่ดีเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เธอจะทำให้เราเป็นสามีที่ดีง่ายขึ้น หมายความว่าถ้าหากว่าเราจะได้ภรรยาที่ไม่ดีมันอาจจะส่งผลว่าเราเองก็จะกลายเป็นสามีที่ไม่ดีไปด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยเราถ้าหากว่าได้ภรรยาที่ดีเนี่ยมันก็นำชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ย
ปรับปรุงแล้วก็อาจจะไม่ได้ดี100%นะฮะแต่การช่วยเหลือตรงนี้ของภรรยาเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยเป็นคนดีมากขึ้นซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้อย่างชัดเจนนะฮะว่า ครับ อัดดุนยามาตาอุนดุนยามันเป็นความสุขวะคอยรุมาตาอิฮาอัลมัรอะตุสซอลิฮะแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับดุนยาที่เป็นความสุขตรงนี้ก็คือการที่ได้ภรรยาที่ดีเนี่ย ครับ จะช่วยให้เราเนี่ยผู้เป็นสามีเนี่ยกลายเป็นสามีที่ดีเช่นกันครับ ครับผมก็เป็นที่ชัดเจนนะครับสำหรับมุมหนึ่งที่จะแสดงออกถึงการเป็นสามีที่ดีเนี่ยคือการเลือกภรรยาที่ดีนะครับก็เป็นที่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าหากว่าเรามองลุ่มลึกไปอีกนะครับถึงหลักการกฎเกณฑ์ตรงนี้ในการที่เราจะเป็นสามีที่ดีได้อย่างไรเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งที่อยากให้พี่น้องช่วยกันมองนะครับก็คือการที่ทำตัวของเราเนี่ยให้เป็นคนดีเลย ครับ นะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดีนะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นยึดมั่นในหลักคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับบทบัญญัติที่มาจากการกำหนดของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับหากว่าเราได้ดำเนินรอยตามแนวทางเนี่ยนะครับเป็นแนวทางที่จะไปสู่สัจธรรมไปสู่ทางนำเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นบุคคลที่มีความดีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะครับเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องเลือกคู่ครองเนี่ยนะครับก็จะต้องมองไปแล้วว่าเขามองกันยังไงนะครับสตรีที่ดีเนี่ยเขามองกันยังไงครับอย่างที่อาจารย์อีฟบอกว่าถ้าหากว่าเราเลือกภรรยาที่ดีแล้วเนี่ยจะเป็นบุคคลที่จะช่วยทำให้เรานั้นเป็นสามีที่ดีตามไปด้วยนะครับดังนั้นเริ่มจากตัวเราเริ่มจากภรรยาของเรานะครับแล้วหน้าที่ที่จะตามมาเนี่ยนะครับที่เป็นหน้าที่ใหม่ของเราเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะเป็นสามีที่ดีได้นะครับก็คือทำตัวให้เป็นสามีที่ดีนะครับทำตัวให้เป็นคนดีก่อนนะครับพอได้แต่งงานไปแล้วเนี่ยหน้าที่ใหม่มาก็คือสามีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการปรับไปเองนะครับแต่ถ้าหากว่าได้ภรรยาที่อาจจะไม่ดีนะครับหมายถึงว่าอาจจะเลือกจากความสวยงามเพียงอย่างเดียวเลือกจากความร่ำรวยเพียงอย่างเดียวหรือว่าสนิทสนมกันเคยทำงานร่วมกันแล้วรู้สึกว่ามีความสุขก็เลยตัดสินใจที่จะไปครองคู่ด้วยกันเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้มองถึงหลักศาสนาเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นสามีที่ไม่ดีก็ได้นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะไม่สวยงามนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญครับที่ผู้ที่อยากต้องการที่จะเป็นสามีที่ดีเนี่ยนะครับก็จะต้องมาดูนะครับว่าหลักการจริงๆแล้วเนี่ยอิสลามพูดในเรื่องของสามีที่ดีไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับจริงๆแล้วมีหลายๆมุมด้วยกันครับที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่นำเสนอหรือว่าจะเป็นแบบอย่างจากบรรดาซอฮาบะห์เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีเนี่ยเขาปฏิบัตินะครับพอเราได้เห็นแล้วเขาปฏิบัติกันยังไงเนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่ามันดีจริงๆนะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันในส่วนนี้ด้วยครับอาจารย์ ครับผมนะฮะแล้วก็การที่จะเป็นสามีที่ดีตรงนี้เนี่ยจะมุ่งเป้าไปที่ตัวสามีนะฮะโดยพวกผู้ชายโดยตรงนะทั้งคนที่เป็นสามีแล้วคนที่ยังไม่ได้เป็นสามีหรือเป็นใครก็ตามแต่ที่เป็นผู้ชายนะฮะซึ่งพร้อมจะปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีแนวทางของท่านนบีตรงนี้นะฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาตรฐานอย่างที่เราเคยนำเสนอหะดีษไปนะฮะว่าท่านนบีบอกว่าคนเราจะดูว่าใครเป็นคนดีหรือเปล่าในดูที่ไหนคอยรูกุมลินิซาอิฮีคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือคนที่เขาเนี่ยมีความดีงามทำตัวดีเนี่ยกับครอบครัวกับภรรยาของเขาแล้วก็นบีบอกต่อไปว่านะคอยรูกุมลินิซาอีและฉันเนี่ยคือคนที่ดีที่สุดในหมู่ภรรยาของฉันแสดงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าข้อเท็จจริงประการหนึ่งคือวิธีการที่จะวัดว่าใครเป็นคนดีเนี่ยไม่ได้ดูที่ว่าเพื่อนเขาบอกว่าดีหรือเปล่าแต่ดูที่ว่าครอบครัวเขาเนี่ยว่าเขาเป็นคนดีไหมเนี่ยดูเดี๋ยวเขาดีกับครอบครัวเขาไหมถ้าเขาดีเนี่ยแสดงว่ามาตรฐานดีและท่านนบีก็บอกว่าแล้ววิธีการที่จะเป็นคนดีของครอบครัวเนี่ยทำยังไงก็คือดูแบบฉบับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะดังนั้นเนี่ยแบบฉบับหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีเอาไว้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่มันเล็กน้อยนะฮะแต่มันบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ที่มันอยู่ในจิตใจนั่นคือท่านนบีจะเป็นคนที่ยิ้มง่ายกับผู้เป็นภรรยาคนในครอบครัวถึงแม้ว่านบีจะเป็นคนที่เข้มแข็งคนที่จริงจังเมื่ออยู่ภายนอกบ้านก็ตามเป็นนักรบก็ตามแต่นบีอยู่ที่บ้านนบีก็จะยิ้มอันนี้เนี่ยต้องให้ใครรายงานนะก็ต้องให้ครอบครัวของท่านนบีรายงานก็คือท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะฮะอันนี้ไปโกหกไม่ได้เลยท่านหญิงไอชะฮ์บอกว่ากานะอัลยานันนัสท่านนบีเนี่ยจะเป็นคนที่อ่อนโยนที่สุดบัสซามันดอฮากะและเป็นคนที่ยิ้มเป็นคนที่หัวเราะกับคนในครอบครัวดังนั้นลักษณะประการแรกนะฮะความจริงแล้วเนี่ยการยิ้มให้กับคนทั่วๆไปเนี่ยท่านนบีถือว่าเป็นการซอดะกอฮ์แล้วและภาษาอะไรกับการยิ้มการสร้างความสุขให้กับคนในครอบครัวเนี่ยอันนี้จะยิ่งใหญ่เข้าไปอีกการที่ถูกสร้างครอบครัวที่ถูกสร้างมาจากความสุขตรงนี้เนี่ยภรรยาอยากที่อยู่ใกล้กับสามีอินชาอัลเลาะห์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะสร้างบรรยากาศต่างๆนะให้มีความน่าอยู่ในครอบครัวภรรยาก็จะมีใจเต็มที่ในการที่จะช่วยสามีเนี่ยดูลูกภรรยาก็มีจิตใจเต็มที่ในการที่จะปฏิบัติผู้เป็นสามีนะฮะดังนั้นเนี่ยประการแรกที่อยากจะนำเสนอเป็นการกระทำที่มันอาจจะไม่ได้
ดูใหญ่โตอะไรมากนักนะการยิ้มให้กับภรรยาการยิ้มให้กับคนในครอบครัวถือว่าเป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการปฏิบัติตัวต่อครอบครัวครับอาจารย์เป็นที่ชัดเจนนะครับหากว่าเรามองสังคมทั่วๆไปครับอาจารย์นอีมหากว่าเราเจอคนที่ยิ้มง่ายๆเนี่ยนะครับเจอคนที่ยิ้มเจอใครก็ยิ้มเจอใครก็ยิ้มเนี่ยครับจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นมิตรกับเรามากเลยแล้วถ้าหากว่าเราไปเป็นมิตรกับคนนอกบ้านนะครับแต่คนในบ้านภรรยาของเรานะครับหรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดของเราลูกๆของเราเนี่ยเรากลับไม่ยิ้มเลยสุขุมในบ้านแต่พอข้างนอกเนี่ยร่าเริงนะครับอาจจะเป็นมุมที่มันไม่สวยงามแล้วนะครับเพราะว่าความสุขที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขของสังคมเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ครอบครัวนะครับดังนั้นหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รักการยิ้มเนี่ยตรงตามสุนนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกลับไปบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับกลับไปบ้านด้วยกับคำทักทายที่ดีนะครับด้วยกับคำพูดที่ดีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็นสามีที่ดีด้วยนะครับซึ่งสำนักหะดีษบทหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นคำตอบนะครับว่าสามีที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยสอดคล้องกับหะดีษที่อาจารย์นอีมได้นำเสนอมานะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เคยกล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าอักมัลุลมุอ์มินีนอีมานันอัฮซันุฮุมคุลุกอนะครับบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยครับที่อีหม่านเขาสมบูรณ์เนี่ยนะครับก็คือบุคคลที่มีมารยาทที่ดีงามนะครับแสดงว่าหากว่าเราละหมาดครบหากว่าเราได้ถือศีลอดหากว่าเราจ่ายซะกาตเป็นคนที่ยึดมั่นตามแบบฉบับของอิสลามนะครับตามบทบัญญัติโดยทั่วไปที่เป็นอิบาดะห์เนี่ยมีความเคร่งครัดมากเลยแต่มารยาทไม่ดีพูดจาอะไรก็พูดคำด่าคำพูดคำหยาบบ้างอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่ใช่คนที่อีหม่านของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์ต้องเช็คอิบาดะห์แล้วนะฮะว่าอิบาดะห์ของเราบกพร่องตรงไหนไหมเพราะท่านนบีเองเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติอิบาดะห์มากที่สุดท่านนบีก็เป็นคนที่มารยาทสูงส่งที่สุดแสดงว่าอิบาดะห์เนี่ยมันต้องช่วยส่งเสริมให้มารยาทมันสูงส่งเช่นกันครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะครับในเรื่องของมารยาทก็ดีนะครับกับอีหม่านเป็นความศรัทธาของเราก็ดีนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับของหะดีษบทนี้นะครับก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกนะครับว่าคิยารุกุมลินิซาอิฮิมนะครับและบุคคลที่ดีที่สุดในบรรดาหมู่ของพวกท่านเนี่ยนะครับก็คือบุคคลที่ดีที่สุดต่อภรรยาของพวกเขานะครับหมายถึงว่าหากว่าเราต้องการจะเป็นบุคคลที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับท่านนบีบอกไว้ว่าสามีที่ดีเนี่ยแหละคือบุคคลที่ดีที่สุดนะครับแสดงว่าการที่เป็นสามีที่ดีการที่เป็นบุคคลที่ทำให้ภรรยาของเราเนี่ยนะครับหรือว่าบุคคลรอบข้างของเราเนี่ยมีความพอใจในตัวของเราเนี่ยนะครับนั่นคือบุคคลที่ดีที่สุดในหมู่ของพวกท่านนะครับแล้วคนที่ดีที่สุดแน่นอนก็คือชาวสวรรค์นะครับคนที่ดีที่สุดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนั่นก็คือชาวสวรรค์นะครับหากว่าเราเป็นบุคคลที่มีผลงานในสังคมมากมายนะครับขอเรียกร้องผู้คนให้รู้จักอิสลามเผยแพร่สัจธรรมมากมายแต่กับครอบครัวของเราเนี่ยเรากลับบกพร่องนะครับภรรยาของเราเนี่ยไม่ได้รับความรักจากเรานะครับไม่ได้รับความสุขจากเราเนี่ยนะครับเราก็เป็นคนที่บกพร่องตามที่หะดีษบทนี้ได้บอกเอาไว้นะครับว่าคนที่ดีที่สุดเนี่ยต้องดีกับบุคคลที่อยู่ในบ้านคือภรรยาของเขามากที่สุดเช่นเดียวกันครับอาจารย์นอีมครับครับผมนะฮะดังนั้นเนี่ยที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้มาตรฐานนะฮะคือให้คนใกล้ชิดเนี่ยประเมินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนที่สุดเลยเพราะว่าบางทีการอยู่กับคนข้างนอกเนี่ยบางทีเราอาจจะเขาเรียกว่าเราปรับตัวได้ไม่ถึงขั้นเป็นการสร้างภาพนะฮะการปรับตัวได้การรักษาบุคลิกภาพที่ดีๆได้เวลาอยู่กับคนข้างนอกแต่เวลาอยู่กับคนในบ้านหรือว่าคนที่ต้องอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันควบคุมได้ไม่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยนบีจึงให้ไปดูว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ยไปดูว่าเขาเป็นสามีที่ดีไหมนะครับแล้วก็เราไปดูเนี่ยในชีวประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยท่านนบีไม่เพียงแต่คนไกลๆเนี่ยเขาจะบอกว่าท่านนบีดีแต่คนใกล้ตัวท่านนบีเนี่ยมาสรรเสริญมาบอกกับท่านนบีว่าท่านนบีเนี่ยเป็นคนที่ดีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกนะฮะว่าคอดิมตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาชะรอซีนีนบอกว่าฉันเนี่ยได้รับใช้ท่านนบีมาเป็นเวลา10 ปีฟามา กอลลีก็ท่านเนี่ยไม่เคยกล่าวกับฉันเลยว่าอุฟแสดงความไม่พอใจทั้งที่อานัสเป็นคนรับใช้ของท่านนบีนะแม่ของอานัสเนี่ยเอาตัวของท่านเนี่ยเอามาให้รับใช้ท่านนบีแต่อานัสบอกว่านบีไม่เคยกล่าวกับฉันเลยว่าก็คือแสดงความไม่พอใจไม่เพียงเล็กน้อยนะอุฟเนี่ยเป็นคำกล่าวที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้ลูกเนี่ยกล่าวต่อพ่อแม่อัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามพ่อแม่กล่าวกับลูกพ่อแม่เนี่ยอาจจะแสดงตรงนี้ได้นะอัลลอฮ์ก็ไม่คือลักษณะที่มันว่าผู้น้อยเนี่ยจะไปกล่าวกับผู้ใหญ่เนี่ยอันนี้ไม่สมควรมากเลยแต่นี่นบีคือผู้ใหญ่และนบีเนี่ยปฏิบัติตัวต่อเด็กนบีก็ไม่เอาคำพูดแบบนี้เนี่ยด้วยความมารยาทที่สูงส่งของท่านเนี่ยเอามากล่าวแม้กระทั่งกับเด็กหรือว่าคนใช้ของท่านมากกว่าการที่ไม่กล่าวคำว่าอุฟแล้วนะท่านนบียังไม่กล่าวอีกว่าวะลากอลลีชัยวะลากอลลีชัยอินฟะอันตุฮูลิมาฟะอันตะฮูแล้วท่านนบีไม่เคยกล่าวกับฉันในสิ่งที่ฉันได้ทำไปเนี่ยนบีไม่เคยกล่าวว่าทำไมทำแบบนี้
และเช่นกันไม่เคยกล่าวกับสิ่งที่ฉันเนี่ยไม่ได้ทำไปนบีไม่เคยกล่าวว่าทำไมท่านไม่ทำแบบนี้แสดงว่าคำพูดสำนวนแบบนี้เนี่ยคือเป็นคำพูดที่เชิงตำหนินบีไม่เคยตำหนิคนใกล้ชิดกับท่านนบีแสดงว่าในคนอื่นๆเนี่ยนบีก็ไม่ตำหนิเหมือนกันนบีไม่ได้เป็นคนขี้บ่นนบีไม่ได้เป็นคนจุกจิกนะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยคนใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยเป็นคนที่เอาความดีงามของท่านนบีเนี่ยเอามาบอกแล้วก็เอามาโพธนาแสดงว่าย่อมบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าท่านนบีเป็นคนบุคคลที่ดีที่สุดกับคนในครอบครัวอานัสเนี่ยแม้ว่าท่านนบีจะไม่มีลูกนะฮะก็เปรียบเสมือนอานัสเนี่ยเหมือนกับลูกของท่านนบีเพราะว่าศักดิ์และสิทธิ์เหมือนคล้ายๆกันเนี่ยอานัสมาคอยดูแลคอยอบรมขัดเกลาตรงนี้เนี่ยแสดงว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นสุนนะว่าเราผู้เป็นพ่อก็ไม่น่าที่จะไปตำหนิน่าที่จะเรียนแบบสุนนะตรงนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่จะปฏิบัติต่อผู้น้อยกว่าปฏิบัติต่อลูกของเราถ้าสามารถทำได้เนี่ยมันก็คือมารยาทที่สูงส่งเลยครับส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของสามีที่ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับบางอย่างที่เป็นหลักการของศาสนาอิสลามนะครับอาจจะไม่ได้ระบุว่าการกระทำแบบนี้จะแสดงออกถึงสามีที่ดีนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถทำได้เลยแต่ที่เอามาเน้นในเรื่องของสามีนะครับเนื่องจากว่าสามีเนี่ยเป็นเสมือนผู้นำของครอบครัวถ้าหากว่าสามีเอาหลักการเอาชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมาปรับใช้ในครอบครัวเนี่ยนะครับก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับชื่อว่าเป็นสามีที่ดีแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับที่สามีทุกคนเนี่ยที่อยากจะเป็นสามีที่ดีต้องนำไปใช้นะครับนั่นก็คือการทุกครั้งเลยที่เขาเนี่ยนะครับได้กลับมาจากทำงานเข้าบ้านเนี่ยนะครับให้สลามนะครับให้สลามนะครับแน่นอนครับการให้สลามเนี่ยคงไม่เหมาะกับการให้สลามและหน้าบึ้งครับอาจารย์อิมสอดคล้องกับการยิ้มแย้มของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้สลามแล้วก็ยิ้มด้วยนะครับเมื่อเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีอายะกุรอานเนี่ยนะครับที่ได้พูดถึงเรื่องนี้ที่เราเคยพูดคุยกันไปนานแล้วนะครับที่เป็นมารยาทของผู้ศรัทธาที่สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องนำไปปรับใช้นะครับในการสร้างบ้านโดยอิสลามนะครับอายะกุรอานที่บอกว่าฟาอิดาดะคอนตุมบูยูตันฟาซัลลิมูอะลาอันฟุซิกุมตะฮียะตัมมินอินดิลลาห์มุบารอกะตันฏอยยิบะนะครับก็เป็นสำนวนอายะกุรอานที่บอกนะครับถึงหนึ่งในมารยาทนะครับที่สามีทุกคนเนี่ยหากว่าต้องการเป็นสามีที่ดีเข้าบ้านไม่ให้สลามเนี่ยบกพร่องแน่นอนนะครับเพราะว่าเนี่ยคือคำสั่งที่สั่งกับบรรดามนุษยชาตินะครับที่เป็นมุสลิมที่เป็นผู้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหมดเลยนะครับว่าเวลาเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยฟาซัลลิมูอะลาอันฟุซิกุมให้สลามตัวพวกท่านเองถ้าไม่เจอใครนะครับแต่ให้ยะตามินอินดิลละมูบารอกะตันฏอยยิบะและถ้าเจอแน่นอนนะครับก็เป็นหน้าที่เวลาเราเจอเนี่ยเป็นสิทธิของมุสลิมอยู่แล้วที่จะต้องให้สลามซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการแสดงความสันติอยากให้ความสันติสุขเกิดขึ้นในบ้านแต่เราไม่เคยให้สลามกับคนในบ้านเลยเนี่ยมีนะครับอาจารย์อิมมีหลายๆคนที่รู้สึกเขินมากเลยเวลาเจอกันสมาชิกครอบครัวในบ้านเนี่ยแต่เจอคนอื่นในสลามเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่พอเข้าบ้านบางทีรู้สึกเขินรู้สึกอายไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับการให้สลามเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเป็นนะครับเปลี่ยนทัศนคติใหม่กลับไปบ้านให้เคยชินเลยเปิดประตูบ้านไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็สามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในลักษณะของสามีที่ดีอย่างแน่นอนนะครับและการให้สลามนั้นก็คือการแสดงออกถึงการเคารพนะครับที่ใช้พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเป็นการยืนยันนะครับแล้วความจำเริญความดีงามต่างๆเนี่ยจะตามมาด้วยกับคำพูดที่เราได้ให้สลามด้วยกับทักทายกับผู้คนทางบ้านไปนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นความบริสุทธิ์ที่มันจะต้องเกิดขึ้นตามมานะครับถ้าหากว่าเราใช้โอกาสตรงนี้นะครับในการที่จะให้สลามกับพี่น้องที่อยู่ในบ้านของเราโดยเฉพาะภรรยาของเราก็จะเป็นความสวยงามที่ตามมาอย่างมากมายแน่นอนครับครับผมแล้วก็ในสำนวนการให้สลามนะฮะเราก็ต้องมีความศรัทธามีความเลื่อมใสนะฮะที่จะบุคอรียกอายะมานะแต่ให้ยะตัมมินอินดิลลาห์มันเป็นเขาเรียกว่าการแสดงการทักทายที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ในประทานคำทักทายนี้เนี่ยให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งสิ้นเลยไม่ได้คิดกันเองก็คืออัลลอฮ์เนี่ยเลือกการทักทายที่ดีที่สุดนะฮะคืออัลลอฮ์เลือกเฟ้นมาแล้วเนี่ยว่าแต่ให้ยะตัมมินอินดิลลาห์มุบารอกะตันฏอยยิบะมันมีความจำเริญและมีความดีงามอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยเพียงแค่การให้สลามเนี่ยพร้อมกับนึกถึงความหมายว่าเราให้ความสันติสุขให้กับภรรยาเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นเป้าหมายนะฮะว่าเราเข้าบ้านแต่ละทีเนี่ยการให้สลามหมายถึงว่ามันเป็นคำของชาวสวรรค์ด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์กอริเป็นคำของชาวสวรรค์ที่เขาจะให้สลามซึ่งกันและกันแล้วบ้านของเราเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างให้เป็นสวรรค์นะฮะแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะได้บอกนะฮะวัลลอฮุยะดะอูอิลาดาริสสลามดูนะฮะอัลลอฮ์เนี่ยเรียกร้องพวกเจ้าไปสู่ดาริสสลามก็คือสถานแห่งสันติสุข
ก็คือสถานแห่งอัสสลามเนี่ยแหละอัสสลามก็คือความสันติสุขดังนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปสู่ในบ้านของเราแล้วเริ่มด้วยกับคำให้สลามใบหน้าที่ยิ้มแย้มเนี่ยเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความสวยงามของอิสลามเนี่ยมากเลยและมากกว่านั้นท่านนบีในหะดีษบทหนึ่งนะฮะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลันตะดคุลุลญันนะตะฮัตตาตุมินูพวกท่านเนี่ยจะไม่ได้เข้าสวรรค์เป็นอันขาดจนกว่าจะเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์วะลันตุมินูฮัตตาตะฮาบบูและพวกท่านจะไม่เป็นผู้ศรัทธาเป็นอันขาดจนกว่าจะรักกันท่านนบีบอกว่าการรักกันเนี่ยเป็นเงื่อนไขของการเป็นผู้ศรัทธาซุบฮานัลลอฮ์วะลันตุมินูฮัตตาตะฮาบบูอาวะลาอะดุลลุกุมอะลาชัยอินอิซาฟะอัลตุมูฮุตะฮาบะบะตุมไม่เอาหรือฉันจะบอกให้กับพวกท่านถึงสิ่งหนึ่งหากพวกท่านทำแล้วเนี่ยจะรักกันนบีบอกอะไรฮะไม่ได้บอกว่าเรื่องใหญ่โตเลยนะฮะทำให้รักกันทำให้เป็นผู้ศรัทธาทำให้ได้เข้าสวรรค์กันหรือเปล่านบีบอกง่ายที่สุดเลยก็คืออัฟชุสสลามบัยนะกุมอัฟชุสสลามบัยนะกุมให้โปรยสลามหรือว่าให้สลามกันให้มากในระหว่างพวกท่านแสดงว่าบ้านที่ต้องการจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อไปอยู่ในกันในโลกนี้อย่างมีความสุขและนำไปสู่ในโลกหน้าอย่างมีความสุขด้วยเนี่ยต้องการอยู่กันในโลกนี้และอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยเนี่ยก็ต้องเริ่มกันด้วยการให้สลามมอบความสันติสุขให้เกิดขึ้นกับคนในบ้านเพราะสลามตรงนี้เนี่ยมันทำให้บ้านของเราเนี่ยเกิดความรักใคร่กลมเกลียวกันอย่างที่ท่านนบีบอกการรักใคร่กลมเกลียวกันเนี่ยเป็นสาเหตุของความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการศรัทธาของอัลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยเป็นสาเหตุจะนำสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผูกเรื่องไว้กับเรื่องเล็กน้อยมากแต่ถ้าเราเอาใจใส่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสลามนำสู่ความรักนำสู่ศรัทธาและศรัทธานำสู่สวรรค์เลยครับครับผมก็เป็นทางออกที่สวยงามนะครับสำหรับบ้านที่อาจจะยังรู้สึกทำไมรู้สึกว่ายังมีอะไรขัดอยู่หรือเปล่านะครับกับการเป็นสามีที่ดีของเราหรือแม้กระทั่งภรรยาเนี่ยก็สามารถนำส่วนนี้นะครับนำมาปรับใช้เช่นเดียวกันเข้าบ้านก็ให้สลามนะครับซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเน้นมากนะครับในหลายฮะดีษด้วยกันเหมือนที่อาจารย์นอีฟได้นำเสนอไปบอกว่าจะไม่เข้าสวรรค์จนกว่าจะศรัทธาจะไม่ศรัทธานะครับจนกว่าจะรักใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกันนะครับแล้วสิ่งที่ท่านนบีบอกว่ารักใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกันเนี่ยส่วนหนึ่งของมันเนี่ยนะครับก็คือการให้สลามการโปรยสลามนะครับหมายถึงว่าให้มีการให้สลามให้เป็นจะศีลเลยให้เป็นประจำเลยนะครับทำให้เกิดความเคยชินและใส่ใจด้วยใส่ใจในคำสลามที่เราได้มอบให้ไปด้วยนะครับครั้งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้เน้นนะครับกับบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดนะครับนั่นคือท่านอานัส อิบนุ มาลิกนะครับที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีนะครับเป็นคนที่คอยปฏิบัติคอยดูแลท่านนบีเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งท่านนบีบอกว่ายาบุนัยอิดาดะคอนตะอาลาอะฮลิกฟาซัลลิมยะกุลบารอกะตันอะลัยกะวะอะลาอะฮลิบัยติกนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ท่านนบีได้นะซีฮัตนะครับได้ตักเตือนแล้วก็เป็นข้อแนะนำนะครับให้กับท่านอานัส อิบนุ มาลิกนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวเนี่ยท่านนบีบอกว่าโอ้เด็กน้อยอิดาดะคอนตะอาลาอะฮลิกเมื่อใดก็ตามที่ท่านเนี่ยได้เข้าไปยังครอบครัวของพวกท่านเนี่ยนะครับฟาซัลลิมจงให้สลามตรงๆเลยฟาซัลลิมยากุลบารอกะตันอะลัยกะจะเกิดความบารอกะความจำเริญเนี่ยเกิดขึ้นแก่ตัวของท่านเองนะครับว่าอะลาอะฮลิบัยติกและก็คนที่อยู่ในครอบครัวโดยรวมทั้งหมดหมายความว่าถ้าหากว่าผู้นำครอบครัวผู้เป็นสามีเนี่ยนะครับเข้าไปในบ้านให้สลามแล้วเนี่ยนะครับความจำเริญเนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่ให้สลามแน่นอนแล้วเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวทั้งหมดด้วยนะครับก็เป็นความสวยงามนะครับที่มันจะต้องเกิดขึ้นจากแค่การให้สลามแค่นั้นเองนะครับก็จะเป็นความสวยงามอย่างมากมายนะครับที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะครับและนี่ก็คือหนึ่งในลักษณะนะครับคุณลักษณะของสามีที่ดีเช่นเดียวกันครับท่านเองครับผมนะฮะสามีที่ดีนี่ก็คือความว่าดีก็คือในนิยามของศาสนาอิสลามนะในนิยามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยซึ่งคำให้สลามเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราฝึกนะฮะแปลว่าอะไรครับอาจารย์อิมสลามก็คือแปลว่าสันติสุขจงมีแด่ท่านนะฮะซึ่งคำสันติสุขมันเป็นอย่างที่เราบอกนะว่าเป็นคำกล่าวของชาวสวรรค์เนี่ยเราฝึกการเป็นชาวสวรรค์อยู่เรื่อยๆนะฮะเพราะชาวสวรรค์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่รู้ว่าชาวสวรรค์เขาทำอะไรบนโลกนี้เนี่ยมันก็ต้องมีผลใช่ไหมฮะชาวสวรรค์เขาให้สลามกันแบบนี้หมายถึงว่าในโลกหน้าเนี่ยจะให้สลามแบบนี้ใช่ไหมฮะก็ฝึกในการที่จะเป็นลักษณะหนึ่งของชาวสวรรค์ชาวสวรรค์เขาจะไม่พูดสิ่งที่ไร้สาระชาวสวรรค์เขาจะไม่พูดสิ่งที่มันไปทิ่มแทงจิตใจของผู้อื่นดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือลักษณะของชาวสวรรค์เนี่ยเราก็พยายามประดับส่วนหนึ่งจากชาวสวรรค์ก็คือการให้สลามใช่ไหมฮะแล้วก็สลามแล้วก็นึกว่านี่มันเป็นสลามของชาวสวรรค์นะมันเป็นการทักทายของชาวสวรรค์นะแสดงว่าฝึกตัวเองเนี่ยให้มีความพร้อมอยากที่จะเป็นชาวสวรรค์และพร้อมกับการดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนอกจากการให้สลามแล้วเนี่ยยังมีการให้ของขวัญซึ่งกันและกันนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความรักอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะฮะตะฮัดดูตะฮาบูจงให้ของขวัญซึ่งกันและกันเนี่ยจะเกิดความรักใคร่ชอบพอซึ่งกันและกันโดยเฉพาะระหว่างสามีภรรยาเนี่ยบางทีเราอาจจะมองข้ามไปว่ามันคนอยู่ด้วยกันน่ะแต่ว่าบางที
เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเล็กน้อยเนี่ยเราเอามาให้กับเขา ครับ การที่เราขอของขวัญเนี่ยบางทีมันก็มีคุณค่ามากกว่าการที่เราหยิบยื่นให้เฉย ครับ หมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นแค่ชิ้นหรือว่าเป็นสิ่งของที่มันอยู่ข้างในอย่างเดียว แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นการห่อเหมือนกับเป็นความห่อความรู้สึกที่ดีของเราเนี่ยให้กับผู้เป็นภรรยาเนี่ยมันมีมากกว่าของถามว่าของมันเนี่ยภรรยาเขาซื้อได้ไหมฮะ ซื้อได้ เขาก็ซื้อได้ใครๆก็ซื้อได้นะฮะแต่ว่าที่เรามอบไปด้วยเนี่ยไม่ได้มอบแค่เฉพาะสิ่งของ แต่เป็นมอบความหวังดีให้กับเขาดังนั้นที่นบีจึงบอกว่าตาฮัดดูตาฮับบูให้ซึ่งกันและกันเนี่ยจะเกิดความรักใคร่ซึ่งกันและกัน เพราะมันไม่ได้เพียงแค่สิ่งของอย่างเดียว ต่างกันนะฮะเวลาเราให้สิ่งของกับใครเนี่ยให้เพราะไม่ได้ให้พร้อมกับความรักเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยอะไรเขาก็ไม่รับสิ่งนั้น ครับ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีขนาดไหนก็ตามแต่แสดงว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ผู้เป็นสามีเนี่ยอาจจะมอบศาสนาให้กับผู้เป็นภรรยาเนี่ยเราก็ต้องมอบให้กับเธอด้วยกับความรักด้วย ครับ เพราะส่วนหนึ่งจากของขวัญก็คือเรื่องราวของศาสนาความรู้ต่างๆเนี่ยสามีเป็นผู้มอบให้กับภรรยาเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นของขวัญใช่ไหมฮะ ครับ ดังนั้นเนี่ยใส่น้ำหอมให้ดีห่อให้ดีอย่าไปให้ของขวัญแบบโยนใส่หน้าเธอ ครับ ไม่ดี เพราะเธอเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธของขวัญหรอกบางที แต่ปฏิเสธพฤติกรรมของเราว่าพฤติกรรมของเราแบบนี้ไม่เอา ของขวัญจะดีขนาดไหน แม้จะเป็นสิ่งที่มาจากกุรอานหรือซุนนะห์เนี่ยบางทีมันรับไม่ได้ไม่ใช่รับกุรอานไม่ได้ซุนนะห์ไม่ได้ แต่รับไอ้พฤติกรรมวิธีการของเราเนี่ยไม่ได้ดังนั้นเนี่ยกับภรรยาเนี่ยตะฮัดดูตะฮับบู ครับ ให้กับเธอเนี่ยให้กับด้วยความรักจะเป็นของขวัญที่เป็นชิ้นๆหรือเป็นของขวัญที่เป็นความรู้เป็นความรู้สึกดีๆเนี่ยมอบให้กับภรรยาเถอะครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่เราจะต้องคำนึงนะครับหลายๆอย่างด้วยกันนะครับในเรื่องของของขวัญแน่นอนนะครับมีค่าอยู่แล้วนะครับของขวัญทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการจะมอบให้นะครับที่อาจารย์นาอิบได้บอกมานะครับแต่การนำเสนอของเราเนี่ยนะครับการมอบที่จะให้กับผู้ที่เราเนี่ยบอกว่าเรารักมากและอยากให้เขาเนี่ยรักเรามากนะครับแต่เรากลับไม่สนใจในส่วนนี้นะครับอาจจะเกิดข้อบกพร่องนะครับแล้วทำให้สิ่งที่ดีๆเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มันไม่ดีไปเลยนะครับเกิดความเข้าใจที่มันไม่ดีไปเลยนะครับก็ต้องระวังในส่วนตรงนี้นะครับในการที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในฐานะที่เราอยากเป็นสามีที่ดีนะครับเราได้นำเสนอเรื่องของภรรยาที่ดีไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเน้นเป็นพิเศษเลยในเรื่องของสามีที่ดีครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยมาพูดคุยกันต่อครับ